เมืองลับแลบทที่37ขึ้นสองค่ำฝนตั้งเขามาแต่หัวค่ำฟ้าร้องครางครืนแว่วๆนานๆฟ้าแลบส่องเห็นหอแม่ดำดำทึมสูงใหญ่ข่มใจเมืองสักพักฝนตกลมเลาะเข้าปล่องลมพัดตีผ้าห้อยผืนยาวแกว่งไหวเยิบย่าบแม่ดำสีมือลุกยืนค้ำหัวเขาเขาสองนั่งต่ำติดพื้นนางอ้วสั่งสอนนางแก้วมิ่งเมืองเรียนยาอาคมนางแก้วเดินเหินยังไม่คล่องขวัญหัวและขวัญตัวเหมือนคืนสู่ร่างเกือบหมดแล้วตามองสิ่งใดมักจับสิ่งนั้นไม่เลื่อนลอยถอยห่างเลือดยางเนื้อหนังก่อเกิดนางไม่ค่อยยิ้มหน้าอันงามแห่งนางเรียบเฉยเหมือนคนมีความคิดข้องหนักใจนางแก้วฟังกูว่านางอ้วเอาผงดำโรยฐานแดงไฟส้มไฟม่วงลุกไหวพรึบพรับสู้หมั่นร่ำหมั่นเรียนเอาเถิดนางเฮยสู้นี้เป็นหลักแก่นกลางเมืองชุบสร้างผีเย็นไม่ได้เมืองเราฉิบหายเที่ยงแท้นางเท่าพร่ำสอนร่ายคำปากบอกมนต์ลี้ลับให้นางอ่อนว่าตามฟ้าผ่าฟ้าร้องแสงไฟลุกวาบข่มแสงเทียนมองนางแก้วเลือดดำเหมือนไม่มีใจใคร่เรียนใคร่จำปากนางท่องบนแต่ใจนางเลื่อนลอยเขยเมืองก็เลือกได้แล้วนางอ้วว่าสูมีใจใฝ่มักอย่างมันนั้นหรือนางแก้วสูเฮยข้ามักอยู่หน้านางแก้วเรือแดงขึ้นนางก้มหน้าหลบตาเท่าหลักเมืองหน้าบากนึกถึงหุ่นร่างอันงามสูงใหญ่จิตใจสาวน้อยก็ฝุ่งเฟือนเหมือนเคยรู้จักเหมือนเคยพบหน้าแต่ว่าพบที่ไหนเมื่อใดไม่รู้เหมือนมันย่างเข้ามาในหลับในฝันในคืนและวันอันนางนอนยาวนั้นแล้วนางแงนหน้ามองแม่ดำไม่ใช่ในหลับในฝันอันยาวนานนั้นเหมือนไม่ใช่แม่ดำกินคนผู้นี้นางอ้วผีเย็นเหลือสักเท่าใดยามนี้เหลือน้อยแล้วไม่ถึง400แล้วนางรั้งเมืองเอาไปล้มตายฉิบหายมากนักเร่งท่องเร่งจำมนต์ยาอาคมให้แม่นเถอะนางเฮยกูนางเท่าจะอยู่ช่วยนางได้สักเท่าใดไม่รู้วันใดกูตายละวันนั้นสูผู้เดียวชุบสร้างผีเย็นเขยเมืองก็เลือกได้แล้วข้าขึ้นนั่งเมืองนางรั้งเมืองผู้นั้นเล่านางกลับไปอยู่เรือนน้อยแห่งตนเป็นนางสร้างเมืองอย่างเก่านางจักมิพอใจสูนอนหลับสูและนางเท่าทั้งหลายเลือกนางขึ้นรั้งเมืองรอสูตื่นบัดนี้สูตื่นแล้วพอใจไม่พอใจอันใดนางปากไม่ได้ข้ากลัวแต่ความยุ่งยากจากบังเกิดด้วยนางรั้งเมืองผู้นี้นางทำใดสูไม่ได้ดอกนางแก้วสูเฮยนางรั้งเมืองผู้นี้มักใหญ่ใครเป็นมิ่งเมืองกูรู้มานานแล้วแต่นางขึ้นนั่งเมืองไม่ได้ดอกแม่ดำไม่ค้ำหลังมันนางแก้วแงนหน้ามองแม่ดำไม่ใช่แม่ดำผู้นี้ไม่ใช่ลุละจากหลุมไฟนางคุ้มกันสองคนกุมดาบตามหลังไปไฝ่เฝ้ารักษาประตูหนาหนักแรงนางแก้วมีน้อยเปิดไม่ออกอึดอาดฝืดฝืนยามแกนเดือยบทเบียดกับครกลมนอกหอพัดแรงผ้าห้อยผืนยาวปลิวยาวยาบย้อยนางแก้วเก็บชายผ้ามาพันตัวฝนตกต้องลานหินนอกร่มชายคาฟ้าแลบแจ้งลานหินเปียกน้ำขาวปราบวาบตามองลงยังใจเมืองล้อมแวดกำแพงหินเก่าอันนี้หรือเมืองแห่งกูควรอยู่ควรเป็นนางมองไกลข้ามกำแพงเมืองออกไปตามองไม่เห็นแต่ใจนางล่องลอยไปยังบ้านเกิดพ่อแม่พี่น้องแห่งกูเป็นฉันใดไปแล้วไม่รู้จักเจ็บป่วยไข้นอนหนาวหรือจักแก่เฒ่าร่างร้ายลงไปแล้วครับคล้ายครับคลาฝนหลวงลมแรงเอื้องพร้าวแกว่งไหวฝนตกหัวปีหอมกลิ่นอายแดดแลแดดชื่นชื้นแดดฝนตกชุกแดนแดดส่องฉานหลับยาวได้แล้วนางไม่อยากตื่นอีกเลยแม่ดำพากูลีแดนอื่นได้แล้วแม่ดำพากูลีแดนอื่นได้แล้ว
เป็นใดกูถึงกลับคืนอีกหนอภายในหอแม่ดำยังมืดสลัวมัวมองอยู่อย่างนั้นเหมือนว่าแสงใดๆจากภายนอกไม่เคยส่องถึงแท่นฐานแม่ดำยังดำใหญ่พ้นหัวคนแม่ดำยังลุกเต้นอยู่กับที่มือสี่ข้างเหมือนคว้าไข่ไต่ตามเอาตัวคนมาใส่ปากตนปากนั้นอ้ากว้างมีเขี้ยวอันงอกตานั้นลุกถลนเหมือนจ้องหน้าคาดขันข่มขวัญแทบเท้าแม่ดำบนแท่นมีถาดข้าวถาดเหล้าและถาดเลือดบำบวงสังเวยดึกดับคนนอนหนูตัวใหญ่เท่าแมวออกมากินของกัดกินขบหัวกันดังก้องกลางดึกทว่านางอ้วคุ้นเคยเสียแล้วนางแก้วหลับง่ายเหมือนว่าหลับตาลงจงใจให้หลับนางก็หลับได้ทันใดหน้าแท่นแม่ดำมีหลุมไฟอันหนึ่งหน้าหลุมไฟมีเบาะยัดนุ่นอ่อนนวลวางอยู่สองใบใบหนึ่งนางอ้วนั่งอีกใบนางแก้วนั่งอยู่นางเท่าเลือดดำตัวเดิมสอนนางคนใหม่ส่องไฟนางเอาผงดำกำยานซัดไฟเปลวไฟใหญ่กล้าสีส้มสีม่วงก็ลุกขึ้นเต็มหลุมแสงไฟพลุ่งพล่านแลบเลียเหมือนลิ้นงูร้ายแสงไฟส่องหน้าแม่ดำดูบึ้งดุดันผ้าผืนยาวห้อยย้อยแต่หลังคาลงมาก็แกว่งไหวตามเปลวไฟฮือสูส่องเข้าในไฟร้ายใดดีใดแม่ดำจักสำแดงแจ้งเหตุในไฟตั้งใจนึกหาแม่ดำมองเข้าไปใจนึกหาแต่แม่ดำอย่างเดียวแม่ดำหรือนางเงยหน้ามองหน้าดุเดือดดำทมึนในความมืดไกลไฟแม่ดำตัวนี้หรือตัวนี้แหละไม่ใช่แม่ดำมีตัวเดียวคือตัวนี้นางกำชับก่อนยันเข่าลุกขึ้นเอาละสู้ส่องไฟไปก่อนกูจะนอนสักน้อยนางฆ่าชายเข้ามาประคองสองแขนนางเลือดดำอันโดนท่านเอาดาบสับแหลกยับทั้งตัวนางพ้นไปแล้วนางแก้วเพ่งตาเพ่งใจที่ไฟเรืองในหลุมคลับคล้ายคลับคลาเปลวไฟบู้กล้าทำฉืนลมเย็นแม่หมอแม่ดำแม่หมอหรือแม่ดำแม่ดำหรือแม่หมอแน่หนอตานางเพ่งฐานไฟเรืองในหลุมแต่ใจแห่งนางล่องลอยถอยหลังถอยไปไหนไม่รู้เปะปะสับสนเหมือนเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ผุดขึ้นกลางไฟไทยบ้านหนองเขียวเป็นแดนเกิดแห่งนางหลายปีก่อนนั้นเขาจับเอาพ่อแห่งนางไปชุบสร้างเป็นผีเย็นหนองเขียวเป็นแดนไทยบ้านฝูงไทยบ้านอยู่สร้างทำกินสืบมื้อสืบวันเขาเอากันเป็นผัวเป็นเมียร่วมเรือนเดียวกันผัวฝันไร่เมียทอผ้าลูกรักล่าเกิดแต่อกอยู่พร้อมพ่อแม่อยู่มาวันหนึ่งฝูงนางสร้างเมืองเขาคุมคนเข้าสู่หนองเขียวเขาอ้างว่าไทยหนองเขียวไม่ยอมส่งสวยผ้าสวยข้าวด้วยง่ายเขาจับเอาคนชายตัวใหญ่ตัวแรงไปพ่อแห่งนางเขาก็จับไปนางเดียวกับแม่อยู่มาลำบากยามนั้นนางยังเป็นลูกเล็กเด็กอ่อนอยู่นักนางถามแม่ว่าเขาจับพ่อไปไหนแม่แห่งนางหากได้ปลิ้นชายผ้ารังอกขึ้นเช็ดน้ำตาอยู่ต่อมานางจึงรู้ว่าเขาจับพ่อไปเป็นผีเย็นเสียแล้ว3ปีก่อนนางอยู่ดีๆก็มีคนถือโคมแดงขึ้นเรือนเขาไปกันหลวงหลายปานหนองเขียวเดือดฟื้นเขาเอาตัวแห่งนางมายังใจเมืองเขาว่านางมีเลือดดำเขาเสกสร้างนางเป็นมิ่งเมืองได้นั่งคานหาม32ได้พบหน้าพ่อพ่อกลายเป็นผีเย็นนอนแข็งกับพื้นสายตาแห่งพ่อบอกต่อนางปากพ่อพูดไม่ได้แต่ตาพ่อบอกได้ลูกรักล่างามชายหญิงเดียวหัวใจพ่อเขาทำพ่อกลายเป็นฉันนี้ลูกจักชุบสร้างคนอื่นเป็นดั่งพ่อหรือนางได้เห็นตาพ่อส่อความดังนั้นนางได้เห็นผีเย็นเน่าหนองนอนกองดั่งปลาหมักในไหใจแห่งนางเฟื่องฟุ้งสะดุ้งกลัวสายตาพ่อตามหลอนนอนไม่หลับหลายคืนนางยังจักลังเลือดดำในตนเป็นยาชุบผีเย็นอยู่หรือนางแก้วบอกกับตัวตนแห่งนางว่ากูนี้เกิดเป็นไทยบ้านไทยบ้านไทยเวียงใช่ไทยเดียวกันไทยเวียงเขามิรู้จักพ่อไทยบ้านรู้จักพ่อพ่อแห่งกูกลายเป็นผีเย็นไปแล้ว
กูจักชุบพ่อคนอื่นเป็นผีเย็นให้เขาอยู่หรือนางคิดจนผอมกลายเกิดเป็นไข้ในเนื้อเจ็บป่วยในตนคืนหนึ่งดึกนักคนหลับคนนอนกันหมดแล้วนางนอนอยู่เรือนหลวงกว้างใหญ่ยังมีนางผู้หนึ่งผิวขาวดั่งน้ำนมงัวเข้ามาหาตัวสูงตัวใหญ่ใส่ผ้าแดงนางแก้วถามว่าสูเป็นใครเข้ามาห้องนี้ได้อย่างใดห้องนี้ห้องใดกูแม่เข้าได้ทั้งนั้นฟังกูแม่ก่อนนางอ่อนสาวน้อยสูเฮยกูแม่จักมาโปรดสูสูเป็นใครจักโปรดข้าได้อย่างใดกูแม่ชื่อว่าแม่ดำไม่ใช่แม่ดำตัวดำแม่ดำร่างร้ายพึงกลัวนักมีสี่แขนสี่มือถือดาบถือหัวคนชายสูนี้ตัวขาวหน้างามกูแม่นี้แลแม่ดำตัวแท้อันที่ลุกยืนบนแท่นในหอเป็นแม่ดำขอมเก่าเขาแปลงเมืองนี้เป็นบาปเมืองนี้ร้อนร้ายชะตาเหมือนตกศูนย์มึงนางผู้เดียวมีเลือดดำพิว่ามึงนางไม่อยากเปื้อนบาปชุบสร้างผีเย็นนางจงน้อมใจหากูแม่กูแม่จะพามึงนางลี้ไปอยู่แดนอื่นแดนอันใดแดนอันหนึ่งท่องเที่ยวข้ามการไกลนักมึงจักไปมิไปนางแก้วสาวน้อยหวั่นไหวนางกลัวฉับพลันด่วนนั้นหน้าพ่อแห่งนางปรากฏพ่อบอกว่าลูกรักล่าแพงช้างสายใจพ่อไปเถอะลูกเฮยแม่ดำตัวขาวจะปกห่มลูกแม่ดำตัวขาวย้ำถามว่ามึงนางจะไปมิไปข้าไปมึงนางหลับตาอย่าตื่นฟ้าปลิ้นดินเฟือนอย่างใดอย่าลืมตาน้อมใจหากูแม่อย่าฟุ้งฐานไฟในหลุมลุกแดงนานนักเป็นฐานหินนางแก้วเพ่งไฟได้นานแล้วนางอ้วเท่าปวดเข่าปวดเอวจึงลุกจากนั่งนานก็ปวดยืนนานก็ปวดขุนสางเอาดาบสับเข่านางแต่เมื่อ10ปีก่อนหน้านั้นแล้วนางกวักมือเรียกข้าใช้2คนเข้ามาพยุงลุกนางแก้วยังเพ่งไฟอยู่คลับคล้ายคลับคลาทำชื้นลมเย็นเปลวไฟลุกใหญ่แม่หมอแม่ดำแม่หมอหรือแม่ดำแม่ดำหรือแม่หมอแน่นอนางน้อมใจหาแม่ดำตัวขาวแม่ดำผ่าใจไปลี้แดนอื่นนานแล้วเป็นด้วยเหตุใดแม่ดำผ่านางกลับคืนมาขึ้นสองค่ำฝนหาใหญ่ง้างฟ้าลงมาเมื่อหัวค่ำฝุ่นดินโดนแดดขั้วสุกครั้นได้น้ำฝนคราวแทรกก็ส่งอายดินหอมชื่นขึ้นมาจากดินอายดินและสาบฝนหัวปีชวนคิดถึงบ้านหน้านำข้าวไร่มาถึงแล้วเม็ดข้าวควรลงสู่ดินได้แล้วแต่ตนยังติดค้างอยู่เมืองลับแลคิดถึงแม่คิดถึงคนรักผ้าโพกหัวเจ้าบ่าวผืนงามยังอยู่กับอกลายขอเกาะเกี่ยวลายหน้าเกี้ยวกอดทางและลายหงคู่ลายดีลายงามแทนถ้อยร้อยพันผ้าโพกนี้ทอจากเส้นได้สารจากสายใจรักนักหอมนักหากกลืนได้พี่จะกลืนยังนางลงท้องพี่จะพาน้องเลื่อนเล่นชมดงถ้าว่าพี่กลืนนางไม่ได้พามาไม่ได้นำซ้ำ15ค่ำเพ่งใหม่พี่จะกลายเป็นผัวคนอื่นไปแล้วฝนหลวงซัดหาฟ้าผ่าฟ้าร้องสายฟ้าขนองแล่นแลบแปลบสายมืดดำไปทั้งเมืองยามฟ้าแลบหอแม่ดำบนเนินกลางใจเมืองดูดำทะมึนสูงใหญ่ไอ้หานไอ้ชายอันเป็นข้าใช้แห่งนางมิ่งเมืองบอกว่าขอมเก่าชาวอุโมงค์คะเสลามาสร้างแปลงไว้ขอมเก่าขอมเดิมฝูงนี้เป็นชาวเชื้อใดหนอไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้จักพ่อตนไม่เคยพูดหลวงปู่เป็นผู้ท่องเที่ยวทุดงเดินป่าหลวงปู่รู้เห็นอาณาบ้านเมืองมากนักแต่หลวงปู่ไม่เคยเอ่ยถึงชาวขอมเหล่านี้สักคำหนาวตัวคลี่ผ้าผืนงามพับซ้อนออกห่มไหลเพื่อนตนคงไม่กลับมาเรือนนี้แล้วลงเรือนไปหาเพื่อนเพื่อนลีหน้าไปฝึกช้างขี่ม้าเหมือนว่าเพื่อนปลงใจอยู่เมืองนี้แน่แล้วไม่กลับกลางดงบ้านเกิดอีกแล้วฟ้าผ่าฟ้าร้องก้องกึก
จอมแสงอยู่ยังเรือนน้อยหนุ่มมิ่งกินเหล้าขาวนางอยู่ยังเรือนหลวงปล่อยตัวปล่อยใจไหลลอยแตกฟุ้งนางใดเอาเหล้าจ่อปากก็กลืนนางใดเอาชิ้นเนื้อป้อนปากก็งับกลางวันกลางคืนจมอยู่ในไหเหล้าขมอยู่เต็มอกขื่นอยู่เต็มใจข้างแขนเจ็บใจในเพื่อนเสียวนักกูยอมแล้วกูแพ้แล้วเกิดเป็นชายใหญ่มาป่านนี้คำเดียวกูไม่เคยอ่อนง้อขอใครตากหน้าขอเอาจากเสียวเสียวใจเหนียวยังให้ไม่ได้เสียวเอ๋ยบัวเรือนที่กลางดงมึงก็จะเอานางแก้วผู้นี้มึงก็จะได้ปั่นให้กูสักนางยังปั่นไม่ได้ฝนหายไปแล้วอากาศเยือกเย็นชวนหนาวเขยเมืองแห่งเมืองเชียงดงขึ้นแท่นชักผ้าห่มอกผ้าผืนนี้หากเป็นผ้าโพกเจ้าบ่าวบัวเรือนเอ๋ยพี่จะกลายเป็นเขยเมืองลับแลไปเสียแล้วพี่ใครหนีสู่เองแต่มื้อนี้ยามนี้ถ้าว่าเสี่ยวมิ่งมันไม่ยอมพ่ายจากพี่จะละจะคว้างมันไว้ได้อย่างใดพลิกตัวนอนงายกระชับผ้าแนบชิดหัวใจตนกอดผ้าไว้ใจนึกว่าได้กอดนางงามน้องรักบัวเรือนเอ๋ยเอ็งมอบผ้าโพกหัวเจ้าบ่าวให้พี่ปากเอ็งไม่บอกแต่ผ้าบอกแล้วว่าเอ็งขอเป็นเมียพี่บัวเรือนเอ๋ยพี่ไม่เป็นเขยเมืองไม่เป็นผัวนางแก้วพี่จะเป็นผัวเองคนเดียวยามเดียวกันนั้นหนุ่มมิ่งเฟื้อฟั่นพันเกี่ยวกับนางนุ่งดำสาวใหญ่นางผู้นี้มักชู้ค่ำคืนนางนอนกับชายหากไม่ใช่ตนก็เป็นไอ้ชายไอ้พุทธไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้พันจ่าชู้แห่งสูกลับมาแล้วยังยังไอ้พันไม่กลับมาแล้วก็มาถันกับดินประสิวอยู่ในห้องนั้นได้อย่างใดสูรู้นางเอ๋ยข้ารู้ว่าสู้คิดการใหญ่สู้ใครได้ปืนใครได้อาคมฟ้าผ่าไว้ฆ่านางอั้วนางแก้วแล้วขึ้นนั่งแท่นเมืองสู้ใช้ไอ้พันไปตำสมดินระเบิดไอ้พันไม่กลับมาของสิ่งนั้นมาอยู่ในห้องนั้นได้อย่างใดไอ้พันตายไปแล้วเป็นใดถึงตายข้าสั่งไอ้ชายกลับไปตัดคอมันหนุ่มมิ่งคอนจอกเหล้าบังคับมือไม่ให้สั่นเอาเหล้าใส่ปากตนเอาเหล้าใส่ปากนางพูดว่าสู่เอาลูกสามคนให้ท่านฆ่าแทนข้าที่แท้สู่ใครได้ระเบิดฟ้าผ่าใช่ไม่ใช่ใช่แล้วปืนข้าอยู่ไหนไอ้ผ่านเอาซ่อนไอ้ชายหาไม่พบนางเอาเหล้าป้อนปากชูชูป้อนใส่ปากนางนางอมเหล้าขบคิดใคร่ครวญอยู่นานก่อนกลืนกล่าวว่าเมื่อใดสู่จักเสกสร้างระเบิดฟ้าผ่าให้ข้าเอาปืนคืนข้ามาก่อนนางวางจอกเหล้าชักมีดออกมาจ่ออกชูสู้จักสร้างหรือไม่สร้างสู้แทงมาอกข้าอยู่ที่นี่หากสู้กลัวลับตาแทงก็ได้นางจิ้มมีดลงอกซ้ายแห่งชูตัวลายตาต่อตาต่างแข็งตาสู้กันมิกระพริบปลายมีดทิ่มเนื้อพอมีเลือดซิบหนุ่มมิ่งเกรงกล้ามอกสู้คมมีดมือหยิบจอกเหล้าจ่อปากปลายมีดจมเข้าไปอีกเล็กน้อยเลือดไหลย้อยแดงปรีเป็นสายสายตาแห่งนางหวั่นไหวแข็งใจต่อไปมิได้จึงเก็บมีดเสียคนตัวลายเอาจอกเหล้ารองเลือดเอาผ้าคล้องไหล่พันทับแผลเอานิ้วแกว่งเลือดและเหล้าในจอกให้เข้ากันยกจอกเหล้าใส่ปากมือหนึ่งเอื้อมบีบคางนางจนปากอ้าอมเหล้าแล้วคายใส่ปากนางบังคับนางด้วยแรงแห่งชายนางแข็งขืนขวางลิ้นปิดปากแต่น้ำเหล้าปนเลือดยังไหลหลั่งล่วงคอลงท้องคนสักหมึกหนังลายผู้พ่ายเพื่อนทุกอย่างรู้ว่าตนกดข่มนางลงได้แล้วจึงสำทับย้ำความต่อว่าสู้หลวงข้าไม่ได้ดอกไอ้ชายเอาปืนมาได้แล้วถ้าสู้เชื่อข้าสู้ขืนปืนให้ข้าเสียสู้จะได้เป็นมิ่งเมืองเชียงดงแก่นแท้ข้าจะเสกสร้างระเบิดฟ้าผ่าค้ำหลังสู้ขึ้นสู่แท่นเมืองว่าแล้วก็ลุกละจากนางมาสู่ห้องตนปวดเล็กน้อยที่แผลเท่ามีดบาดนั่งรอนอนรอมินานนักนางก็ตามมาชายดีที่ปืนเหยียดยิ้มเย็นชาจอมแสงเอ๋ยถ้ามึงไหว้ขึ้นฟ้ากูขอมุดเข้าดิน